งกันเนี่ยฮะทำอะไรกันเนี่ยไปแย่งกันนะเฮ้ยไอ้ตาน้องเจ็บกันลูกเคยเนี่ยน้องก็แย่ไอ้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะไปขังไว้นอกไหนคิดตานี่แหละทำก่อนแล้วใครชกกระตาอ้ายตะแกตาชกที่ยังตัวขาหนูก็กีตาร์ต่อยก่อนดินั่น